มันนี่เดี๋ยวขันเฮลัยมุนฮีกับมุดชัวกะหนุ่มเราก็ไม่สิระส่วนดีเลยมาเสตุนัดส่วนตุยลวะกังเสียวันนี้เอ็งฟังยินเงี้ยAeroxก็เลยฉันเล่ 2 years ownership review อังคุมนี่เวลก็เราคนตัวตากับหมู่ด่านเวลกันสวยงามอินบุลนายเวลาวันตูร์สกูตเตอร์เลยก็ตุ้มารีวิวเตะวิดีโอเตะก็เชียร์อินกันนัสขอบไม่อะเอ็นทอร์กเตะเอเวนิสเต็งตุโปฮะเทสไรต์เตะก็วันนี้ก็รีเสิร์ชนัสลุตุกะกันนิงอันนี้เบรนยังซูอัชเบร์ข้าก็ทั้งไทยแล้ววะเลยรู้ไม่ยังก็ติดต่ออันนี้ส่วนจุดที่ไล่จนกันออฟฟิศมีนAeroxอันนี้อรุณเก่งก็ขัดชินะกันขัดชินกันชุดเจ้าค่ะลังเลียงอูร์มาเสอาจังขายอินอันนุ่มข้าก็ติดลุตุกะบาลานซ์ทัศเสียตัวเตะกันพลันกอลค่ะดิกงาซร์ไม่อะแล้วนั่งบุกเนี่ยส่วนอาการเละเป็กเวลามันนี่เลยเวตานี่เกมสังรุกก็ละพลันทิ้งโหลดว่าตัวนั้นเห็น fifth service paid service ที่หุ่นโตอันนุ่ง suspension ก็ท่ากะบักจูเอ็งมาก็ติดดังลำโลมันนี่อะเห็นกัดฮีก็ว่าจะทุ่มสมกับมันเวลนี่ส่วนโฟนโฮลเดอร์นี่ไม่อะเอ็งมาดังฮิจูคุยดังลำกันนี่โลสต็อกอังเวกอันนี้suspension ฮีอันนุ่งฮีก็ท่ากะให้ฮิจูมีจงสวยเสร็จแล้วเนี่ย orange suspension อันนี้ preload เลย rebound adjust เฮียstock ไอจูนินอัชาเอ็มเตรียมตัวน่ะเสียด้วยว่าอามารอจูหัน travel จูอันนี้ช่วงหรอวะทิน adjust ให้ได้เรานี่นั่นแหละหันเตรียมส่วนอัปยาเกี่ยมาฮีเกี่ย adjust จูมาเอ็มมันเลยโอ้กติซีดฮีตีระหันินซีด cover ก็วัวเกมสังอาจวงกับมังอาซีด cover ข้าอันนัลขอบไม่อะทุยเดียวหันพลันเต็งตัวเห็นนี่แหละยินกระตุลฮีอันนี้เรื่องตัวทินหันินพรุษางินอันหัวชุดอันโปอันรอนตอลทาริงอ่ะอันนัวมลวังอันเรื่องวิวอ่ะ after market seat สังสรีสังเรียดมันเวลtouring seat อันติเตอมานัลเดียวเตะกดอันเรื่องขอบไม่อะอามารอจูรีวิวเสียงกงแต่ก็รีวิวฮีกำลังหมดเหรอวะก็เลยรีสดูแล้ววะอามันเราตัวบกแนนตินสิทธิ์เลยละสต็อกสิที่อังตานเงี้ยก็ติดสว่างเอาอย่างเวไม่โดนนะก็ติดดูแล้วตามีดังเคลมกันโซตาอักก็เวอร์เทลวินให้มีสต็อกอังเฮียนินอันนุ่มโซกันที่ให้เกมจะสว่างสุดล้านตัวอาเซียโซครบไหมละทาร์ตูร์เล่สิทธิ์ก็เวอร์วัวแล้วส่วนอันนี้ยังมันชินฮีอาจจะครบไหมอันนั้นเราดูว่าดูตัวพอฮีดูเดี๋ยวยูทูบกันหมดเช่นกันเท่าส่วนนี้สิทธิ์เสียมนั่นก็ละเคลมถูกเดี๋ยวนั้นก็ตีระอโซลเดี๋ยวตัวเต็นอามารอจูชกมวยเอ็มเลยวะกันที่เวดอมมันเลยจูก็ติดเดี๋ยวน่ามารอจูก็ละติดดูจีเลยวะเฮ้ยตัวนั้นที่ส่วนนี้ที่เฮียนินอันวันโตครบไหมfuel tank ลิตรงานเนี่ยฉันขัดส่วนนี้อัตเลมันเตียไอตัมลิตรสรีเงี้ยสมเงี้ยไอตัมเพ่งตะปนินทักตัวเราออกมามารอจูให้พอฮีก็ละทักเราวินก็ละมังเซลอันนี้ทุยดูหันพลานปนfull tank เฮียนิน40 vel average เนี่ยก็ mileage วังตัวนี้จันนี่เกมจันนี่เวลตัวเดียวตัวนี้มารอจูไงชัดนานจะสมงาเวลาเฮียนินก็ refill ไม่ทรินเราทงเดียวไม่ส่วนตินจูบักะโจลมีอะไรว่าตลันจริจูกงตะโพเราคำตัวเราคำดัวเกมจะเวลังตลาดดินเจ้าเฮียนินทักเราเดียวอันนี้ยังเฮียนินปุยก็ติเลี้ยมเราก็ตลันนั่นชินะส่วนpetrol pump เตลเซลบุกะ petrol pump เลยละวะฮาร์สัตนะนัตัวละมากลบุกะ petrol pump มีละนะเกมจัดสวงอินคาร์เวลาตลันจร์ไงตันส่วนเนี่ยข้าก็จูไงตัวเวลาเล็กจูอะไรอย่างโซนปะนี่มินโซเรียกเอ็งจามันเงี้ยตีเละmileage ที่อันนี้ก็ average mileage ที่40เวลาเนี่ยชัดเบอร์จุมิน45เวลส่วนนี้ส่วนชัดเบอร์ฮี39เงี้ยไอเนียมเพชรอันนี้ก็เรียกสุกเล็ดสาวตำเดียว150 cc ส่วนเล็กสกูตเตอร์ชัดตกวิวจงก็เรียกเลยชันกันสวยตัว suspension ก็ทักhand guard knuckle guard ก็หัวseat cover สังเกมสังหลังนัวกับเฮล่าบักฮิตซูเอ็งมา
kala ti danglam lo chuan enge fuel tank kan soi to a brake a brake hi ma hi a disc lian zok te an vua thenin nung hi a disc brake an vua ve thunga katlan dananga hi chuanin a stock hi ala thatok ri in ka khia ka vua ve chak de ulak chu master cylinder hi ni RCB vel teng te po vua antama hi yeah how are you good helai vel omania also mazauchia 11 12 azir dona mechanical engineering te zera do kan ti puilo mani master cylinder kha an soile ila nawak lawa me in aman chak deu ani mai theya ka hre thui wak lawa in a lever centenia tin achunga a hydraulic fluid ami omna afim ta kha anin bua anal katia changkang mela kor ve mai me tulem chu nilo mai thei bua filo put me yang kumni ka kol tling trap to har san na ka nei to em har san hi pathian zara kala nei mi alowa ka tlon puyang renga start tira tlema akhur deu deu ti kha chu a om ve a service center hanin a clutch vel kha ti fai ngai an ti avoi khat ka san ti fai ma se chutin are duak lova tu na hi zan om poi ka to chi lo Hero in Zoom 160 an launch don ani oma chuaya India nei theila ka ti chu Honda ADV 160 hi ani 150 thin kha international market chang chuanin 160 in an upgrade to chuan tlemin I adventure oriented ve dewa a suspension vel kong so dewa Honda hianin ADV 160 hi India ron launch se chu kati khup mai khalsin ve chakom du chu samlo deuh pakhat le chu a headlight hi zana tlanin du tokin duangin eng lo dewa thren khat chuanin ai eng zok ten an thlaka kala thlak lova zana te katlan tamlu tuk lo bok nen kata aman te to view nge ni kala thlak ri lo pakhat le chu a Glovebox hi a lock thei lova kha chu ran ni ta se honna khar le hianin khar fu hi a har lu tuka tlan lai phei chuan ti fu hi har takani hei hi chu Yamaha hian siam tha se ka ti khup mai a handling le a balance that kha vel kha han soile taila scooterin 80 chung lama ka tlan ngam min ka ring ngai lowa Aerox kan khal chi chu asang chak du khop mai 80 te hi chu a stable lu to ka feel lo tak kani 90 te 90 to 100 mm hi chu chak ve do hlaka 90 vel hi chu anuam khop mai two wheeler tra a thian na chu tlan chak tum hrim ni lo po in ha dam tak le konfi taka chak ve do kan tlan the ka chu a motorin zir tina ni mai an siam fuwa a engine in zo to ka a balance a tha chu ni lo se chu ke ni ang two wheeler khal ve ngai mang lo po 90 vela ha dam taka kan tlan the ka chuanin Aerox chu siam fu tak kan ni Aerox ka lei chan le kumni chung ka kol nu ka mu dan kan soi ve nail nual chu ania hei ni atla to kom no mun hi ani deuh rei nong so no aroin lan main hoang her chu te u thau